Yo, right as blocks, it could gripping on his damn pencil, messing with this man's mental. I need to take a break. I got simple symptoms of a man gentle, stressing cause my fan miss you. I need to see your face on the Grand Central Navigation, telling me to drive slow. Thinking about all the places I roam and people in my home. I wanna know why they come and go, why I'm getting all these thoughts to piano and the drum me though. I'm reminded of the first time we spoke, how you loved the first rhyme I wrote, except the curses, but you loved the jokes. How you told me nice, I wasn't acting right, never letting me take some bad advice. We had a price, but it's like your life was meant for you to be. สวัสดีครับวันนี้ก็จบไปแล้วครับเล่นไปทั้งหมดประมาณ6ชั่วโมงครับผมวันนี้มาถึงเช้าประมาณ10โมงแล้วก็เนี่ยครับเล่นมายาวถึงประมาณ4โมงครับผมเริ่มแฮนด์แรกกันเลยครับแฮนด์แรกครับมีคนคอมาทั้งหมด2คนครับผมอยู่ที่ Big Blind Small Blind เบ็ดออกมา30ครับเป็นคนมีอายุครับผมเป็นคนผิวดำเขาเป็นทหารเก่านะครับอายุน่าจะประมาณ50-60ประมาณนี้ครับผมมีคู่ควีนครับผมตรีเบ็ดไปที่65ทุกคนโฟกลับไปถึง small blind ครับ small blind call ฟลับมาเป็น9442หัวใจครับ small blind bet ออกมา175ครับผมตรงนี้ผมก็ไม่คิดว่าผมควรจะเรสครับก็ตัดสินใจแค่คอไปเฉยๆเทิร์นมาเป็นเอซคลับครับเป็น backdoor flush draw ด้วยเขาเช็คครับผมเบ็ด200ที่ผมเบ็ด200ตรงนี้ผมคิดว่าผมน่าจะมี best hand นะครับเขาตัดสินใจคอมาครับ river มาเป็น7 diamond ครับเขาเช็คผมตัดสินใจเบ็ดนิดหน่อยนะครับเพื่อ value เบ็ดไป130ครับลุงเขาก็ snap fold ไปเลยแล้วเขาก็บอกว่าเขามี king queen club นะครับก็คือเขาไม่มีอะไรบนฟลับเลยเบ็ดบลัฟมาแล้วพอเทิร์นมาเป็น ace เขามี nut flush draw ตรงเทิร์นเขาก็เลยคอ200มาครับผมก็บวกแฮนด์นี้มาเยอะใช้ได้เลยครับจากแฮนด์ที่ไม่ควรจะได้เยอะขนาดนี้แฮนด์ต่อมาครับ Early Position เบ็ดออกมา25ครับ Middle Position Call ผมอยู่ที่ Cut Off นะครับมีคู่ Ace ผมตรีเบ็ดไปที่100ครับ Small Blind เป็นคนมีอายุครับเป็นคนแก่ผมเล่นกับเขาบ่อยครับคนนี้เขาจะชอบคิดว่าผมเนี่ยเป็นเด็กที่เหมือนกับซุกซนนะครับชอบเล่นแฮนด์เยอะแล้วก็บลัฟบ่อยเขาก็จะบอกผมบ่อยๆว่าเนี่ยเขาจะพยายามชนะผมให้ได้ประมาณนี้ครับเขาโฟเบ็ดไปที่300ครับทุกคนโฟกลับมาถึงผมก็คิดว่าเรนจ์ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นพวกเอซคิงคู่ควีนคู่คิงแพลนของผมก็คือว่าถ้าฟลับมันมาเป็นต่ำๆเนี่ยผมก็จะสโลว์เพลย์คู่เอซไปเรื่อยๆครับโอเคครับมาดูฟลับกันฟลับมาเป็นคิง89 2คลับครับคุณลุงเขาก็คิดแล้วเขาก็นับชิปของเขานะครับเหมือนกับเขาอยากจะเบ็ดประมาณ 3-400 ครับแล้วสุดท้ายเขาตัดสินใจall in ครับผม snap call เขามีอยู่ประมาณ850ครับเทิร์นมาเป็น10 river เป็น4ครับคุณลุงมี ace king ครับผมโหตานี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆครับที่ตัดสินใจ slow play ที่ preflop มาแล้วก็ได้ maximum value จากคุณลุงครับผมแฮนด์ต่อมาครับผมอยู่ที่ middle position ครับผมเบ็ดไปที่20ผมมีคู่8ครับ cut off call cut off ก็คือคุณลุงจากแฮนด์เมื่อกี้นะครับButton Call แล้วก็ Big Blind Call มาด้วยครับเป็น4คนไปที่ Flop มาเป็น8672ครับผม Flop Top Set ครับผมทุกคนเช็คมาถึงผมเบ็ด60 Cut Off Call ครับแล้วก็ Big Blind Call มาด้วยเป็น3คนไปที่เทิร์นครับผมก็หวังว่าเทิร์นจะมาเป็นแพร์วันบอร์ดนะครับจะได้มี Full House จะได้เล่นง่ายๆครับเทิร์นมาเป็นแจ็คหัวใจก็ถือว่ายังเป็นการ์ดที่ดีสำหรับเราอยู่ครับแฮนด์ที่จะมีนัดก็คือจะเป็น9กับ10ถ้าเกิดเขามีนัดตรงฟลับเขายังมีนัดตรงเทิร์นอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมไม่คิดว่าใครมีสเตรทครับเช็คมาถึงผมเบ็ด150ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมเบ็ดน้อยไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าแย่มากครับคุณลุงคอมาด้วยครับแล้วก็ Big Blind คอมาแจ็คหัวใจเนี่ยมันเป็นเข้า backdoor flush ตอนนี้มี flush ทั้งข้างหน้าแล้วก็ flush ข้างหลังนะครับ river มาเป็น2หัวใจครับ Big Blind เบ็ดออกมา275
บิ๊กบายเนี่ยค่อนข้างจะดูเป็นวัยรุ่นหน่อยครับน่าจะอายุประมาณ23ถึง28ประมาณนี้นะครับตอนที่เขาเบรดออกมาเนี่ยผมคิดว่าผมต้องแพ้แน่เลยครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่เล่นไทท์สุดๆเลยครับเป็นสถานการณ์ที่ก้ำกลืนครับ275ราคานี้กับพอร์ตเนี่ยผมไม่คิดว่าผมจะโฟตรงนี้ได้นะครับผมสามารถชนะ2คู่แล้วก็เซตอย่างอื่นได้ด้วยแต่ว่าเอาตามจริงแล้วก็คือเขากำลังบอกว่าเขามีฟลัชนะครับสุดท้ายผมโฟไม่ลงครับผมตัดสินใจคอไปแล้วก็คัตออฟโฟครับเขาเปิดมามีเอซ6หัวใจครับเขามีนัทฟลัชตรงริเวอร์แฮนด์นี้นี่ผมโดนไปประมาณ500เหรียญครับซึ่งจริงๆแล้วฟลับมาเนี่ยแฮนด์เขากับแฮนด์ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาชาร์ตขึ้นมาให้แล้วกันนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะเลิกครับหลังจากแฮนด์นี้วันนี้ก็บวกประมาณ1,300-1,400นะครับก็ถือว่าโอเคจริงๆผลลัพธ์นี่น่าจะดีกว่านี้เยอะครับสำหรับเซสชั่นของวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับยังไงก็ยังอยู่ฝั่งบวกสวัสดีครับก็มาถึงแล้วครับ MJM วันนี้ผมโชคดีได้จอดคันแรกเลยครับซึ่งปกติเนี่ยจอดไกลหน่อยช่วงนี้ก็จะกลับมาเล่นแคชเกมก่อนนะครับก็จะพักทัวร์นาเมนต์ไว้แล้วก็จะพยายามมองหาโอกาสที่จะไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใหม่เร็วๆนี้จะพยายามเล่นให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเซสชั่นของวันนี้ผมเล่นไปประมาณ6ชั่วโมงครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าโต๊ะที่ผมเล่นวันนี้เนี่ยมีคนที่มีสแต็กอยู่ประมาณ 15,000 ชิปนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศบนโต๊ะแล้วกันแล้วก็ให้ดูสแต็กของเขาหน่อยว่าเป็นยังไงถ่ายบรรยากาศมานิดๆหน่อยๆครับวันนี้ก็ได้เล่นกับโต๊ะที่มีบิ๊กสแต็กคนก็จะเดินมาดูสแต็กของคนนี้อยู่เรื่อยๆครับเพราะว่ามันเยอะมากคนนี้เนี่ยเขาเล่นมาประมาณ4วันแล้วครับผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเขาเนี่ยเล่นมาตั้งแต่ประมาณพุธกลางคืนจนมาถึงตอนนี้ครับผมออกมาเนี่ยเขาก็ออกมาใกล้ๆกับผมเลยครับผมไม่รู้เลยว่าเขาทำได้ไงครับนานมากแล้วก็ยังไม่ได้ดูแบบเหนื่อยล้าอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังดูแบบพูดได้ปกติแล้วก็ไม่ได้ดูง่วงอะไรสุดยอดครับผมโอเคครับมาเริ่มแฮนด์แรกกันเลยครับผมไปถึงได้ไม่นานนะครับก็มาเจอแฮนด์นี้เลยครับmiddle position call มาครับผมอยู่ที่ cut off ผมมีคู่ king นะครับผมเบ็ดไปที่25ทุกคนโฟไปหมดครับกลับมาถึง small blind call แล้วก็ middle position fold ครับฟลับมาเป็น4-7-8-2 คลับครับเขาเช็คผมเบ็ด25ครับเขาเช็คเรสผมมาที่65คนที่อยู่ตรง small blind เนี่ยครับเป็นคนอายุวัยประมาณกลางคน40กว่าครับดูเป็นสไตล์พวกไทย aggressive นะครับเป็นคนเอเชียตอนนี้เนี่ยผมพุทธเขาว่าเขาน่าจะมี overpair ครับเป็นพวกคู่9ขึ้นไปถึงคู่ควีนอะไรประมาณนี้นะครับผมตัดสินใจคอเฉยๆครับเพื่อจะทำให้เขารู้ว่าผมเนี่ยน่าจะมีประมาณพวกเอซคิงเอซควีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คอฟลับมาเผื่อจะได้ฮิตเทิร์นมาเป็น3ไดมอนด์ครับเขาเบ็ด75เขาเหลืออยู่ข้างหลังไม่เยอะครับเหลืออยู่ประมาณ100กว่าครับผมก็อออินเขาก็คอมาครับริเวอร์เป็นเอซไดมอนด์ครับผมโชว์คู่คิงเขาโชว์คู่ควีนครับผมก็เริ่มต้นได้ดีครับเซสชันนี้แฮนด์ต่อมาครับเป็นแฮนด์ที่น่าสนใจมากครับผมมาเริ่มกันเลยครับอันเดอร์เดอะกันนะครับเบ็ดออกมา20ทุกคนโฟกลับมาถึงผมครับผมอยู่ที่ small blind อันเดอร์เดอะกันเนี่ยเป็นคนแก่ครับไทท์สุดๆครับผมคอด้วยเอซ5หัวใจนะครับที่ small blind big blind 4ครับฟลับมาเป็นเอซ3 2 คลับครับผมเช็คเขาเช็ค
เทิร์นมาเป็นเอสอีกใบหนึ่งผมมีควาดนะครับผมเช็คเขาเบ็ดมา50ครับผมเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะมีคู่ใหญ่นะครับคู่10ขึ้นไปเพราะว่าเขาเลสออกมาจากอันเดอร์เดอร์กันแล้วเขาก็เป็นคนแก่ด้วยผมตัดสินใจคอเฉยๆแผนการของผมก็คือว่าถ้าริเวอร์มันเป็นคาร์ดต่ำๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเช็คเรสริเวอร์ใหญ่ๆเลยเยอะๆริเวอร์มาเป็น6ไดมอนด์นะครับก็เป็นคาร์ดที่เพอร์เฟกต์เลยครับผมเช็คอันเดอร์เดอร์กันเช็คครับผมแล้วโชว์คู่แจ็คคือผมชนะมินิมัมครับพอร์ตนี้คือผมไม่รู้เลยว่าผมจะต้องเล่นยังไงมันถึงจะถูกต้องก็เสียดายมากๆครับพอร์ตนี้มีควาดแต่ได้เงินน้อยมากแล้วควาดเจอกับฟูลเฮาส์ที่เป็นคู่แจ็คด้วยนะครับก็เสียดายครับแฮนด์ต่อมาครับผม Early Position Call นะครับไฮแจ็คเนี่ยเบ็ดออกมา30ครับผมคอตรงบัตเทิลด้วยคู่8ครับผม Small Buy Call ด้วยนะครับที่เหลือโฟไปหมดครับฟลัปมาเป็น10 6 9 2คลับครับทุกคนเช็คกลับมาถึงผมเบ็ด60ครับผม Small Buy 4 Hijack Call Hijack เนี่ยเป็นคนที่เล่น Full Time นะครับเล่นเป็นอาชีพเป็นเด็กอายุน่าจะไม่เกิน 26-27 ครับผมตอนที่เขาคอผมมาเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมีพวกคู่คิงหรือคู่เอสนะครับเพราะว่าฟลัปเนี้ยมันเป็นฟลัปที่ไม่ค่อยดีมากของคู่เอสครับผมโดยปกติเนี่ยคนที่เล่นค่อนข้างเก่งเนี่ยเขาจะไม่เบ็ดตรงฟลัปนี้ครับเขาจะเปลี่ยนเป็นเช็คคอแทนผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมีคู่คิงหรือคู่เอสแค่2ตัวนี้นะครับก็มาดูเทิร์นกันครับเทิร์นมาเป็น8ครับผมมีเซตตรงเทิร์นนะครับเขาเช็คผมเบ็ด120เขาคอครับตรงนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจเกือบ 100% ครับว่าเขาน่าจะมีโอเวอร์แพร์คู่เอสหรือคู่คิงครับริเวอร์มาเป็น4 Space ครับเขาเช็คแล้วก็ทำท่าเหมือนกับว่าไม่อยากให้ผมเบ็ดนะครับแบบเช็ครัวๆอย่างเงี้ยนะครับก็เบ็ดอยู่ดีครับผมเบ็ดไป210นะครับไม่อยากจะเบ็ดเยอะเพราะว่าไพ่เนี่ยมันเป็นโฟกัสเทรดได้แล้วก็2คู่อะไรมาเต็มไปหมดเลยครับผมก็เลยเบ็ดแค่210เพราะว่าอยากให้เขาคอเขาใช้เวลาไม่นานครับคอมาผมก็โชว์คู่8ไปเขาก็โชว์คู่คิงออกมาครับก็ถือว่าแฮนด์นี้เล่นได้ดีนะครับถ้าเกิดว่าเทิร์นมาเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่ที่ผมต้องการเนี่ยผมก็จะเช็คแล้วก็หยุดแล้วครับหลังจากนั้นนะครับสแต็กผมก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับเป็นวันที่ผมเล่นแล้วผมค่อนข้างแฮปปี้กับวิธีการเล่นของตัวเองคือผมเนี่ยไม่มีพอร์ตใหญ่ๆมากๆครับแต่ว่าสแต็กของผมเนี่ยมันค่อยๆขึ้นเป็นกราฟขึ้นไปทีละนิดเรื่อยๆนะครับผมจะชอบเซสชั่นที่เป็นประมาณนี้มากกว่าเซสชั่นที่มันหวือหวามีอะไรเกิดขึ้นมากๆนะครับแล้วหลังจากที่สแต็กผมเนี่ยขึ้นมาบวกอยู่ประมาณ 1,500-1,600 นะครับแล้วผมก็มีคู่คิง all in preflop เจอกับคู่แจ็คนะครับแล้วเขาก็ฟลัปเสร็จผมก็เสียไปประมาณ300นิดๆนะครับหลังจากพอร์ตนั้นเนี่ยผมก็ตัดสินใจเลิกกลับบ้านวันนี้ผมบวกประมาณ 1,300 เหรียญครับก็ดีครับผมไม่มีอะไรจะคอมเพลนอะไรทั้งนั้นครับถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ He's still here. Why? It's never enough. Who? I'm gonna snap you again. Got him. Yeah.